สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีความโลภเป็นกิเลสที่ทำให้จิตใจคนเราเกิดอาการหิวกระหายอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่รู้จักคำว่าพอในสิ่งที่ไม่ใช่ของตนเห็นแก่ตัวดิ้นรนแสวงหาให้ครอบครองในสิ่งนั้นโดยวางแผนหาอุบายหลอกล่อหลอกลวงทุจริตในทรัพย์สินของผู้อื่นทำให้ผู้อื่นต้องสูญเสียในทรัพย์สิน และอื่นๆอีกมากมาย เป็นสาเหตุทำลายความไว้วางใจของคนทั้งหลาย และเป็นสาเหตุให้เกิดเรื่องร้ายๆต่างๆตามมา เมื่อถึงเวลาอะไรร้ายๆจะตามมาทำลายล้างผู้ที่มีความโลภก็สายเกินไปจนไม่มีผู้ใดสามารถช่วยเหลือได้ อย่าตกเป็นทาสของความโลภความโลภเป็นความอยากที่มีโทษนำไปสู่การทุจริตผิดศีลธรรมทุกรูปแบบ ดังเรื่องราวที่จะเล่าสู่กันฟังเป็นอุทาหรณ์เตือนใจดังนี้เรื่องที่หนึ่งคนเราทุกคนเมื่อทำงานมีเงินก็ต้องการสร้างฐานะมีหลักฐานมั่นคงโดยเฉพาะเรื่องที่อยู่อาศัยเป็นที่คุ้มแดดคุ้มฝนร้อนหนาวอยู่อย่างปลอดภัยคนเรากว่าจะรวบรวมเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อซื้อบ้านสักหนึ่งหลังบางครั้งในชีวิตทั้งชีวิตอาจสามารถซื้อได้หลังได้แค่หนึ่งหลังเท่านั้นก็แสนยากลำบากบางคนอาจไม่มีโอกาสจนวันตายก็ไม่สามารถซื้อบ้านได้เลยแม้แต่หลังเดียว อีกทั้งบ้านยังเป็นเสมือนร่มโพล่มใสให้ลูกหลานได้พึ่งพิงยามทุกข์ยากการที่คนเรามีบ้านอยู่อาศัยของตนไม่ต้องไปอาศัยใครอยู่ทำให้อึดอัดลำบากใจไม่มีอิสระเหมือนกับการที่เราอยู่บ้านของเราเองเหมือนดังสองสาวพี่น้องพี่สาวแต่งงานกับข้าราชการและขายอาหารตามสั่งช่วยในการหารายได้ให้เสริมกับครอบครัว เรียกว่าพี่สาวมีเครดิตชื่อเสียงเพราะมีสามีเป็นข้าราชการแต่น้องสาวแต่งงานกับชาวต่างชาติเธอไปอยู่ต่างประเทศได้10กว่าปีเก็บเงินได้พอประมาณต้องการซื้อบ้านที่เมืองไทยไว้เป็นที่อยู่อาศัยบ้านปลายชีวิตตอนแก่และสามีของเธอก็เห็นดีด้วยจึงรวบรวมเงินก้อนหนึ่งพอที่จะวางเงินดาวบ้านได้แต่ยังไม่พอที่จะซื้อเงินสดก้อนใหญ่เลย อีกทั้งเธอเป็นบุคคลทั่วไปจึงบอกให้พี่สาวช่วยซื้อบ้านให้หนึ่งหลังโดยใช้เครดิตของพี่เขยซื้อบ้านแต่ใส่ชื่อเป็นของพี่สาวเป็นคนซื้อแต่เงินในการผ่อนชำระบ้านเป็นของเธอพยายามผ่อนให้มากที่สุดเพื่อที่ต้องการให้หมดหนี้เร็วๆจะได้โอนมาเป็นของเธอบ้านราคา800,000ในสมัย30กว่าปีก่อนนั้น เธอส่งเงินมาผ่อนได้4ปีครบก่อนกำหนดจึงบอกพี่สาวว่าจะมาโอนบ้านเป็นชื่อของเธอแล้วน้องสาวออกค่าใช้จ่ายเองหมดทุกอย่างเมื่อเธอเหมือนถูกฟ้าผ่าตอนกลางวันจากคำตอบของพี่สาวว่าฉันได้ขายบ้านของเธอไปเรียบร้อยแล้วดาวบ้านเพื่อเอาเงินไปดาวบ้านของฉันเองและใช้หนี้ต่างๆคงเหลือแค่เงิน200,000 บาทเดี๋ยวจะเอาไปให้ที่ต่างประเทศพี่สาวเธอไปกับสามีและลูกชายลูกสาวของเธอใช้เงินซื้อตั๋วไปกลับ90,000กว่าบาทคงเหลือเงินสดให้น้องสาว100,000 บาทน้องสาวและน้องเขยไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียวเสียใจมากคิดไม่ถึงเลยว่าคนที่เป็นพี่น้องกันแท้ๆสายเลือดเดียวกันจะกล้าทำกับน้องสาวแท้ๆของตัวเองได้ถึงเพียงนี้อุตส่าห์ทำงานเก็บเงินผ่อนบ้าน800,000พี่สาวดันเอาบ้านของน้องไปขายโดยไม่บอกสักคำหนึ่งเหลือเงินมาให้เจ้าของเพียงแค่100,000 บาทเท่านั้นลองคิดดูสิว่าความเห็นแก่ตัวและไร้คุณธรรมแค่ไหนต่อมาไม่นานน้องสาวและสามีต่างชาติเก็บเงินครั้งนี้เธอรอให้ครบให้เงินสดแบบครบตามจำนวนที่จะสามารถซื้อบ้านเงินสดได้เธอซื้อบ้านชั้นเดียว3 ห้องนอน2 ห้องน้ำ1 ห้องครัว1ที่จอดรถอยู่ที่ต่างจังหวัดครั้งนี้เธอแอบมากับสามีต่างชาติเงียบๆไม่บอกให้พี่สาวรู้เลยและเธอก็ย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองไทยได้14 ปีแล้วโดยที่พี่สาวไม่รู้เรื่องเลยว่าน้องได้ย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วเธอ
บล็อกทุกหนทางทางโซเชียลมีเดียไม่ยอมติดต่อพี่สาวอีกเลยไม่รับโทรศัพท์เธอเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่เลยตัดขาดการติดต่อกับพี่สาวเรียกว่าตัดญาติขาดมิตรตายไม่ต้องเผาผีกันต่อมาตัวพี่สาวเองได้เลิกกับสามีข้าราชการได้10 กว่าปีอยู่กันคนละบ้านคนละซอยทำลายบ้านคนอื่นเขาครอบครัวตัวเองแตกแยกตัวพี่สาวเองเป็นมะเร็งลำไส้ผ่าตัด20 กว่าครั้งเจ็บปวดแสนทรมานตายก็ไม่ตายทรมานกับการรักษาโรคมะเร็งแถมความดันเบาหวานหลอดเลือดหัวใจตีบเธอต้องถ่ายทางหน้าท้องเอาไส้กลับเข้าไปข้างในไม่ได้รักษาโรคมะเร็งสงบได้10 กว่าปีตอนนี้เริ่มกลับมาเป็นใหม่อีกกำลังอยู่ระหว่างการรักษาในขณะที่น้องสาวเธอแข็งแรงดีไม่มีโรคอะไรเลยเรื่องที่สองต่างจากเรื่องแรกที่เป็นพี่ชายคนโตรับราชการอาชีพเสริมคือบรรยายเรื่องกฎหมายในมหาวิทยาลัยเขียนหนังสือกฎหมายขายมีชื่อเสียงโด่งดังมากเพราะในสมัยนั้นได้ค่าลิขสิทธิ์ในการแต่งหนังสือกฎหมายมาเป็นเงินจำนวน100 กว่าล้านอยู่บ้านราคาหลาย10 ล้านพี่สาวคนกลางเป็นม่ายอยู่กับลูกสาวลูกเขยหลานสาวหลานชายส่วนน้องสาวคนเล็กทำงานบริษัทต่างชาติกำลังเจริญรุ่งเรืองแต่แม่เกิดมาป่วยติดเตียงไม่มีใครดูแลเธอเลยต้องเสียสละตัวเองมาดูแลแม่มิเช่นนั้นพี่ชายจะเอาแม่ไปอยู่บ้านพักคนชราเขาพูดขู่อยู่ประจำว่าถ้าแม่ป่วยฉันก็จะเอาแม่ไปอยู่บ้านพักคนชราแม่บอกว่าฉันมีบ้านของฉันอยู่ดีๆไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครบ้านและที่ดินที่ฉันอยู่ก็เป็นทรัพย์สินที่ฉันหามาเองเป็นที่ของหลวงซื้อขายกันก็ไม่ได้แม่ทำมาด้วยมือของแม่เองอยู่ในแหล่งชุมชนเรียกว่าสลัมดีกว่าสลัมนิดหนึ่งแต่เป็นความภาคภูมิใจของแม่มากที่สามารถหาเงินมาเช่าที่ทรัพย์สินและปลูกบ้านเป็นของตัวเองอยู่อย่างสบายใจเนื่องจากเราเป็นคนจนอยู่ในแหล่งชุมชนพี่ชายที่รวยแล้วรังเกียจแม่ของตนเองจะมาเยี่ยมแม่แต่ละครั้งไม่เกิน5 นาทีแค่ส่งเงินเดือนให้มีพอกินพอใช้ไม่ให้อดตายนอกนั้นไม่เคยใส่ใจว่าแม่จะกินอยู่อย่างไรจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่เคยถามไถ่ความเป็นอยู่เลยน้องสาวสละตัวเองดูแลแม่20 กว่าปีพอแม่ใกล้ตายพี่ชายพูดกับพี่สาวคนกลางว่าจะหาคนมาเซ้งที่ทรัพย์สินได้เงินล้านกว่าบาทจะแบ่งให้พี่สาวคนกลาง120,000และน้องคนเล็ก120,000ให้เป็นทุนไปค้าขายให้ออกไปจากบ้านหลังนี้ถามสักคำหนึ่งไหมว่าตัวเองเป็นนักกฎหมายแท้ๆแต่ไม่มีความยุติธรรมอยู่ในใจเลยแม้แต่นิดเดียวที่เพียงกระพีกเดียวยังไม่คิดว่าจะให้น้องไว้เป็นที่ซุกหัวนอนทั้งที่ตัวเองไม่มีส่วนร่วมเลยและก็ไม่ได้อยู่ดูแลแม่ด้วยเงินแค่1 ล้านนอกจากไม่คิดถึงว่าจะให้น้องมีที่อยู่อาศัยยังโกงเงินอีกว่าเงิน1 ล้านบาทตัวเองให้น้องคนละ120,000และที่เหลือตัวเองยังจะฮุบเงินอีกทั้งที่ตัวเองมีเงินรวยตั้ง100 กว่าล้านมามองอะไรกับเงินแค่นี้เป็นนักกฎหมายสป่าแต่ไร้ซึ่งคุณธรรมไม่มีความยุติธรรมอยู่ในใจเลยดีที่พี่สาวเผลอปากบอกมาด้วยความโลภที่ไม่รู้จักพอพี่สาวมากระซิบบอกให้น้องคนเล็กรีบไปเปลี่ยนชื่อซะน้องสาวเลยพาแม่ไปเปลี่ยนชื่อเป็นกรรมสิทธิ์ก่อนที่แม่จะตายได้แค่3 เดือนหลังจากแม่ตายได้2 เดือนพี่ชายบอกพี่สาวว่าให้น้องคนเล็กเตรียมเอกสารเขาเอาใบมรณะจะมาหาคนมาเซ้งที่ดินพี่สาวบอกไม่ต้องแล้วเพราะว่าได้เปลี่ยนชื่อเป็นของน้องสาวคนเล็กเรียบร้อยแล้วเพราะโดยปกติพี่ชายเป็นคนที่ขี้ขลาดไม่กล้าเผชิญหน้ากับน้องสาวคนเล็ก
ตรงๆเพราะน้องสาวเป็นคนที่พูดจาตรงมากและไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นไม่เคยกลัวอะไรด้วยเพราะเธอเป็นคนตรงและมีใจที่เที่ยงธรรมยุติธรรมคนบางคนแม้กรรมจะตอบสนองตอนที่มีชีวิตอยู่ก็ยังไม่รู้สึกตัวอีกโดยที่พี่ชายรักลูกชายหลานชายและลูกสาวมากเลี้ยงลูกด้วยเงินแต่ไม่สอนคุณธรรมผลก็ตอบสนองโดยตัวพี่ชายเองในฐานะพ่อและปู่จะไปเยี่ยมลูกหลานแต่ละทีต้องโทรศัพท์ไปขออนุญาตก่อนว่าลูกยินดีที่จะให้ไปเยี่ยมหรือเปล่าทุกครั้งลูกชายก็จะตอบมาว่าไม่สะดวกที่จะให้มาพ่อมีบ้านของพ่อพ่อก็อยู่บ้านของพ่อไปเสร็จไม่ต้องมายุ่งกับบ้านของเขานี่คือคำตอบการตอบสนองที่ตัวเขาทำกับแม่ที่ไม่มีเวลาที่จะมาเยี่ยมแม่เลยมาแต่ละครั้งไม่เกิน5 นาทีตัวพี่ชายเองอยู่บ้านของตนเองกับลูกสาวแต่โอนชื่อเป็นกรรมสิทธิ์ของลูกสาวเรียบร้อยแล้วและพ่อต้องเป็นทาสรับใช้ลูกสาวโดยทำความสะอาดบ้านทำอาหารเทียบสำรับวางไว้หน้าห้องลูกสาว3 มื้อกินเสร็จก็เอามาวางไว้หน้าห้องทั้งที่พ่ออายุ80 กว่าแล้วลูกสาวก็อายุ50 กว่าปีแล้วคิดดูว่าเวรกรรมอะไรก็ไม่รู้ที่จะต้องแถมยังถูกลูกสาวด่าหยาบๆคลายๆสารพัดสัตว์เดรัจฉานทั้งหมดตัวเองยังไม่รู้สึกตัวอีกว่าทำกรรมอะไรไว้บ้างสวัสดีค่ะ